เจริญธรรมยามเช้า สาธุ เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยทดสอบทดสอบ โอเค ภาพเสียงโอเคครับอาจารย์ครับ มีคำถามค้างบ้างไหมเมื่อวานนี้ วันไม่มีเลยครับก็ฟังพระอาจารย์อย่างเมามันนะครับเมื่อวาน น่าจะลืมถามเลยครับ ฟังอย่างเมามันเลยนะ ครับ ฟังอย่างเมามัน เมื่อวานพูดเรื่อง เปิดด้วยเรื่องหลวงพ่อปีนเสานะ ก็เลยได้ไปย้อนฟังอยู่ประมาณนึงครับถ้าชาวพุทธเนี่ย เอาแต่พระพุทธพระธรรมใช่ไหมครับ อ่าฮะ แล้วพระสงฆ์ไม่เอา คนเหล่านี้จะมีสิทธิ์เข้าถึงธรรมได้ไหมครับ ยังไม่ถึงก็เลยเป็นอย่างนั้น ยังไม่ถึงธรรมก็เลยสงสัย เลยสงสัยคนอื่นนะคนที่ถึงแล้วเนี่ยถึงจะองค์ครบนะคนที่ยังไม่ถึงเนี่ย คนที่ยังเข้าไม่ถึงรัตนะอันประเสริฐครบองค์เนี่ยเพราะยังไม่ถึงนั่นเอง แต่ถ้าคนที่ไปถึงแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องยอมรับ คือยอมรับตามความจริงว่าคนที่ไม่แข็งแรงมันก็มีอะแล้วคนที่มีสติปัญญาดี มีความฉลาดแหลมคมก็มีนะความจริงเป็นอย่างนั้น เขาจะเห็นความจริงทั้งสองฝั่ง แต่นี่เห็นความจริงแค่ฝั่งเดียว เห็นว่า โอ้เห็นแต่ข่าว ไอ้ที่ไม่เห็นเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีอย่างเงี้ยนะแต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีสติปัญญา คนเรามีความเฉลียวฉลาด เรายังพอกระจ่างได้อย่างเงี้ยนะเราจะเกิดความกระจ่างแจ้งว่า โอ้เรามีสติปัญญาน้อยๆเนี่ยเราก็ยังเรียนรู้ยังเข้าใจได้ แสดงว่าองค์ที่ท่านฉลาดยิ่งกว่าเราเนี่ย ไม่สงสัยเลยว่ามีหรือไม่มีนะมันจะยอมรับความจริงนี้ได้ ที่คนยังสงสัยอยู่นะเพราะว่าเขายังเขายังเขายังไม่ถึงนั่นเองเขายังเห็นตามความเห็นตัวเอง ยังยังข้ามทิฏฐิสักกายทิฏฐิไม่ได้นะยังถือว่าทุกอย่างจะเหมือนตัวเองอยู่ถือตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยนะตัวเองไม่เป็นคนอื่นก็ไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ยเข้าใจว่าโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเข้าใจที่เราเป็น เราเคยพูดถึงเรื่องความเสียสละ เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่เสียสละ เราก็ไม่รู้ว่ามีคนเสียสละ เราจะมองว่าโลกเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่เห็นแก่ตัวเท่านั้นเลย แต่ถ้าต่อเมื่อเราเสียสละแล้วเมื่อไหร่เราจะเริ่มเห็นว่ามีคนที่เขาเสียสละยิ่งกว่าเราอีก เราจะเจอคนที่เขาเหนือกว่าเราอีกท่านถึงบอกว่าคนจะมองเห็น อย่างนี้นะจะเห็นเสมอตัวเอง แล้วก็ด้อยกว่าตัวเองเห็นได้ แต่เวลาที่จะเห็นคนที่เหนือกว่าตัวเองเนี่ยเขาจะไม่เห็นมันจะมืดไปเลย เว้นต่อเมื่อว่าใจเราเนี่ยเริ่มใสแล้ว เราถึงจะเห็นคนที่เขายิ่งกว่าเรามันถึงจะยอมรับพระอริยะบุคคลได้ยอมรับได้ แล้วก็พยายามพาตนเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลสที่มันคุมเรามานาน ถ้าคนไม่เคยจิตท่าใจของคนไม่เคยสงบระงับ ก็ไม่มีทางยอมรับอีกนะว่าธรรมะของพระเจ้า จะใช้ได้จริงมันก็มีคนที่เขาไม่ได้เชื่อว่าธรรมะพึ่งได้นะทำไมต้องเชื่อด้วยเห็นไหมวันก่อนเขาถามว่าอะไรนะทำไมถึงเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีเห็นไหมก็ไม่เห็นเนี่ยพ่อโคตรแม่มีไหมว่างั้นนะเบื้องต้นเราก็ไม่เชื่อเหมือนกันจากประสบการณ์ตัวเองเราก็ไม่ได้เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีเพราะเราไม่เคยเห็น
นะไม่เคยเห็นคนนั้นก็พูดอ้างถึงแต่พระพุทธเจ้าคนนั้นก็อ้างถึงฟังแล้วเหมือนเป็นคำกล่าวอ้างจนทำให้เรารู้สึกว่าทำไมต้องอ้างกันขนาดนั้นเห็นไหมเมื่อเรายังไม่เห็นพระพักตร์เราไม่เคยเจอแล้วท่านก็ล่วงปรินิพพานไปตั้ง2,500เนี่ยเริ่มจับเงินตรงเนี้ย2,560กว่าปีแล้วเหรอเนี่ยว่างั้นพอมาย้อนศึกษาดูจะว่าไปแล้วเราก็อายุยังไม่ถึง50 ปีนะแต่ทำไมเรากับสรุปไปเองว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ไม่มีโดยที่เราไม่มองถึงความจริงเลยนะพศพุทธศักราช2,500ปีนี้ก็67 ปีแล้วหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแต่ยังมีคนเคารพสักการะบูชาทำไมยังมีคนเคารพยังมีคนบูชาอยู่ทำไมมีคนให้ทานทำไมมีมหาชนที่เขาสนับสนุนที่เขายกย่องสรรเสริญทำไมเศรษฐีบางคนเขาสร้างเจดีย์เป็นพันล้านได้อย่างเงี้ยพอย้อนกลับไปดูเมืองเก่าๆต่างๆเอาทำไมมีซากปรักหักพังเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะเหมือนพระพุทธรูปทองคำของวัดไตรมิตรทองคำเป็นของที่หายากมากแต่เขาหล่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยเป็นพระพุทธรูปทองคำแล้วโบกด้วยปูนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะศรัทธามีคนศรัทธาขนาดนั้นแต่ว่าความเห็นของเราอายุยังไม่ถึง50แต่เรากลับสรุปเอาเองว่าเพราะเราอยู่ในยุคที่มันถูกปิดไงไม่ใช่ว่าถูกปิดแบบนั้นนะคือมันไม่คือเราไม่รู้นั่นเองนะคือเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เกิด เอาสเปรย์ให้หน่อยอยู่เพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่เห็นเพราะเราไม่เคยศึกษาธรรมะของพระเจ้าเนี่ยสำหรับคนที่ศึกษาแล้วเนี่ยจะกระจ่างไปเรื่อยๆตามลำดับเมื่อเราเปิดใจในการศึกษาแต่ละขั้นเนี่ยเราจะเกิดความกระจ่างแจ้งตามลำดับนะเราจะไม่สงสัยตอนแรกเราจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังอะไรก็ตามที่เราได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วที่เราสงสัยอยู่ก็จะคลี่คลายไปเรื่อยๆเมื่อเราศึกษานะเราจะค่อยๆคลี่คลายความลังเลสงสัยไปเรื่อยๆนะสามารถปรับความเห็นที่เราเคยเข้าใจผิดปรับให้เห็นตรงตามความเป็นจริงได้ตามลำดับขั้นเหมือนกันนะสามารถแก้ความเห็นผิดให้ตรงตามความเป็นจริงได้นะเกิดความเบิกบานลื่นเริงในการฟังก็คือเราจะกระจ่างแจ้งเราจะรู้สึกว่าเราแบบฉลาดขึ้นนะมันจะมีความภูมิใจมันเป็นกุศลนะมันจะฉลาดขึ้นเราจะอัศจรรย์ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่อัศจรรย์นะทำไมคนถึงหยิบธรรมะขึ้นมากันฟาดฟันกันเพราะธรรมะเนี่ยเป็นของอัศจรรย์คนที่เข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยจะเกิดความอัศจรรย์ในใจเหมือนกับมันเราวิเศษขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะคนก็เลยหลงในความอัศจรรย์ของธรรมะแต่ถ้าคนไม่หลงเนี่ยจะได้ประโยชน์มากแต่ในเมื่อคนเรามีความหลงอยู่เนี่ยบางทีเราเอาธรรมะของพระเจ้าเนี่ยไปฟาดฟันคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้ก็เลยทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมคนปฏิบัติธรรมเนี่ยถึงไปพูดถึงไปทำร้ายคนอื่นทั้งที่ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่นำพาสรรพสัตว์ออกจากทุกข์ต้องอย่าลืมว่าสติปัญญาระดับสติปัญญาของคนที่ยังไม่บริบูรณ์เนี่ยมันต้องมีความหลงเข้าไปยึดถือเอาเป็นธรรมดาเพราะธรรมะเนี่ยเป็นของอัศจรรย์นะเป็นของล้ำลึกเป็นของพิสดารคนที่เข้าไปศึกษาเนี่ยอย่างเราเซ่อๆซ่าๆเข้าไปโอ้ยอัศจรรย์มากจนต่อเมื่อความอัศจรรย์นั้นจางไปแล้วกลายเป็นปกติเราถึงรู้ว่าที่แท้แล้วธรรมะมีไว้ขจัดใจตัวเองให้เป็นปกติแต่ช่วงหลงก็ต้องหลงเป็นธรรมดานะมันเป็นปกติยังไงก็ต้องหลงเข้าไปยึดถือเอาก่อนเพราะเป็นของเลิศเป็นของประเสริฐนะ
คนที่เข้าถึงธรรมะก็เลยไม่ค้านว่าพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มี เพราะธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งชี้วัดว่า คนที่พูดธรรมะเนี่ยสามารถคลายความสงสัยให้เราได้นะเมื่อเราศึกษาธรรมะเราก็จะเกิดความไม่สงสัยว่ามันสมเหตุสมผลเนอะไหมคือมันเป็นสัจธรรมมันเห็นได้อะไม่ใช่ว่าเห็นไม่ได้ แต่ว่าธรรมะเนี่ยต้องอาศัยสมาธิด้วยนะเพราะถ้าเราไม่มีสมาธิมันจะมีความลำเอียง เมื่อเราเอาความลำเอียงของเราเข้าไปตัดสินมันก็เลยไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะหรือการศึกษาธรรมะก็ต้องมีใจที่ปราศจากอคติ คือมีความเป็นกลางนะใจที่มีความเป็นกลาง ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัว ไม่ลำเอียงเพราะหลง ไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลานะมีใจที่เป็นกลางเรียนรู้แล้วก็จะไม่สงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีนะแม้แต่พระอริยะเจ้าทั้งหลายเราก็จะไม่สงสัยว่าท่านมีหรือไม่มีนะยิ่งศึกษาไปยิ่งอัศจรรย์ว่าท่านขนาดนั้นเลยนะแต่เราด้วยความเป็นปุถุชนเราก็จะหันไปมองเจอแต่เรื่องไม่ดีไม่ดี แล้วก็จะหมายเป็นสมบัติ อันนั้นคือยังไม่ฉลาดนั่นเองเป็นอย่างนั้นทำไมพระอริยเจ้าท่านถึงความทุกข์ท่านถึงเบาบางลง เพราะท่านเห็นความจริง ความจริงในที่นี้คือมันมีสองฝั่งเสมอนะเหมือนตอนที่เรายังไม่ได้ศึกษาธรรมะเราก็มองโลกเนี่ยเต็มไปด้วยทุกข์ทั้งนั้นเห็นไหมแต่เมื่อเรามองดูดีๆเมื่อเราเห็นตามความจริงแล้ว มันมีอยู่สองฝั่งนะเราจะเห็นว่ามันมีสองฝั่งนะคนที่ติดอยู่ก็ทำให้ทุกข์แต่คนที่เห็นความจริงก็มันเป็นอิสระว่า แล้วแต่เราจะมองมุมไหน เราจะยกมุมไหนขึ้นมาเพื่อการเรียนรู้นะเราจะยกมุมไหนขึ้นมาเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นของมันนะพระอริยเจ้าท่านก็เลยเป็นอิสระจากทุกข์นะเนี่ยความอัศจรรย์ของธรรมะคือทำให้เราแบบเห็นความจริงว่า โลกนี้มันมีสองฝั่งสองด้าน เราไม่ควรเข้าไปประมาทเลยเห็นไหมถ้าเราเห็นด้านเดียว มันก็จะยึดถือเอาด้านเดียวก็ประมาทเห็นไหมตอนตอนที่ยังไม่มีสติปัญญาก็เห็นไหมความเมาความเพลินความเห็นผิดทำให้เราจมอยู่กับทุกข์หลงอยู่ในทิฏฐิความเห็นตัวเอง กว่าเราจะมารู้สึกตัวว่าความเห็นเราทิฏฐิเรานะการมาพบรูปประพบทั้งหลายที่มันขังเราไว้กว่าจะออกมาได้เนี่ยเห็นไหมทีนี้เราจะเห็นว่ามันคนที่จะสนใจออกจากสิ่งเหล่านี้กว่าเราจะพาตัวเองขยับออกมาจากมันได้เนี่ย มันหลายกับหลายกันนะเคยได้ยินไหมที่ว่าอะไรนะ ฟันฆ่าฟันกระบี่เพียงครั้งเดียว แต่หารู้ไหมว่า รับมีดมา10 ปีแล้ว รับกระบี่มา10 ปีรับนะรับกระบี่มา10 ปีแล้วนะกว่าจะกว่าจะฟันนะคนคนหนึ่งที่จะแบบมาสนใจเนี่ย โอ้ใช้เวลาในการเรียนรู้โลกเนี่ยไม่ได้เข้าใจง่ายๆ แต่ละขั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านเห็นท่านพึงเข้าใจว่าโอ้คนเราเนี่ยกว่าท่านเรากว่าตัวเองเนี่ยจะขยับมาสนใจในธรรมะได้เนี่ยท่านก็ผ่านเรื่องราวผ่านการเวลามา ท่านจึงไม่เหยียบย่ำใครเห็นไหมไม่ถือโทษท่านรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นหมุนไปตามสมบัติในตัวของมันอยู่แล้วนะแล้วแต่ใครเขามีเป้าหมายอะไรแสวงหาอะไร คนนั้นเขาก็มุ่งไปตามสมบัติของเขาเรื่องราวของเขานะแล้วก็จะเห็นว่าทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตเป็นเหมือนกับบันไดให้เราก้าวเดินในการพัฒนาตัวเองในการเรียนรู้
หายสงสัยพระพุทธเจ้า หายสงสัยคำสอนของพระพุทธเจ้า หายสงสัยธรรมะของพระพุทธเจ้า หายสงสัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะแม้ไม่เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าก็กราบลง เราได้อะไรจากการศึกษาต่างหากรู้ได้ยังไงพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาแล้วเดินไปแล้วมีดอกบัวรองรับ อะไรที่เราไม่รู้อะไรที่เราไม่เห็นเราก็แค่เว้นไว้ คือเราไม่เข้าไปตัดสินนึกออกไหมเราไม่ได้เข้าไปตัดสินว่ามีหรือไม่มีนะ แต่เราได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่ท่านสอนคนนั้นสอนคนนี้เราเอาถือประโยชน์อะรู้จักประโยชน์ไหมอะไรที่เรายังเข้าใจไม่ได้เราเว้นไว้ก่อน เรียกว่าลักษณะของมหาบุรุษ เราไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะเราเป็นคนธรรมดาเนอะไหมแต่สำหรับมหาบุรุษคือพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศาสดาเอกเนี่ยเป็นมหาบุรุษเนี่ยเราจะไม่มีทางนึกออกได้เลยนะว่าท่านมีลักษณะพิเศษยังไงนะถึงกับพราหมณ์ที่เห็นลักษณะเห็นพระพักตร์เนี่ยแบบกราบเลยนะตั้งแต่เป็นทารกอ่ะตั้งแต่เป็นทารกอยู่ออกมาเนี่ยพระราชาอุ้มมาให้เห็นไหมฤาษีดูเห็นปุ๊บกราบเลย นี่คือมหาบุรุษคือเราไม่มีทางเข้าใจได้เลยว่ามีสิ่งไหนที่แบบพิเศษ เพราะเราไม่ได้ศึกษาเรื่องลักษณะพิเศษของมหาบุรุษมา เราก็เลยไม่รู้เหมือนเขา แต่คนที่เขารู้เนี่ยเขารู้แล้วใช่ไหมมีสัญญาณมาแล้วบอกแล้วว่านี่คือมหาบุรุษเอกของโลกมาอุบัติขึ้นแล้ว ให้เราถือเอาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่างหากเวลาท่านไปเจอนั่นท่านเจอปัญหาเป็นท่านแนะนำยังไง ท่านบอกยังไง ท่านชี้ให้เราเห็นอะไรเนี่ย คนฉลาดเรียนรู้ก็โอ้ได้ศึกษามุมมองของท่าน ถึงเข้าใจว่า ความรู้ที่พระเจ้าท่านแบ่งปันเนี่ย เป็นความรู้ที่ลึกซึ้งลึกซึ้งเหมือนตอนที่ออกบวชไงตอนที่ออกบวชไปกับนายฉันนะเนาะไปเจอโจรกำลังงัดบ้านกำลังปล้นไงนะเจ้าชายสิทธัตถะก็ถามว่า เห็นอะไรไหมฉันนะเหมือนกันเห็นพระเจ้าเห็นโจรพระพุทธเจ้าฆ่าฉันนะก็คิดในใจว่า จะได้ปราบโจรแล้ววันนี้เราว่างั้นพระพุทธเจ้าตัดขึ้นมาว่า ที่ใดมีทรัพย์ที่นั่นมีโจรท่านก็เปื้องอาภรณ์ที่ประดับด้วยทองคำออก แล้วก็ห่อใส่เปลี่ยนห่อให้นายชนะบอกชนะเอาไปบอกกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะเราไปสู่ในสถานที่ที่ไม่มีโจรไม่มีภัยแล้วโอ้ท่านเห็นลึกขนาดนั้นเลยนะอัศจรรย์นะเราว่าเขากำลังเอานี่ไปให้พ่อกับแม่นะบอกว่าเราไปสู่ในสถานที่ที่ไม่มีโจรไม่มีภัยแล้วโอ้โหอัศจรรย์มากลึกนะถ้าเป็นปกติใช่ไหมอย่างนายชนะก็ของเราใช่ไหมของเราแต่ท่านเห็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ท่านเห็นคนพยายามทำอะไรเห็นไหมพยายามทำอะไรเพื่ออะไรเพราะอะไรนะหลายๆอย่างที่ถ้าเราได้เข้าไปศึกษาแล้วเราจะอัศจรรย์ว่าพระพุทธเจ้าท่านเห็นมุมนี้ได้ยังไงนะโดยเฉพาะวิมุตติหลุดพ้นนะเราจะอัศจรรย์กับตัวเองว่า ท่านไปเห็นได้ยังไงนะมุมที่ท่านเห็นนะไปเห็นได้ยังไงเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้เลยนะยิ่งศึกษาไปเนี่ยโอ้ยิ่งเขาเรียกว่าอัศจรรย์อย่างที่บอกแหละธรรมะเป็นของอัศจรรย์นะคนที่ไม่มีครูบาอาจารย์ก็มีโอกาสหลงเข้าไปยึดถือเอานะคนที่ขาดครูขาดอาจารย์ก็มีโอกาสหลงเข้าไปยึดถือ
แล้วถือเอาธรรมะเนี่ยไปประหารคนอื่นนะมันก็เลยเกิดการทะเลาะกันเยอะแยะมากมายเพราะความเห็นที่แตกต่างกันนะพอเราอาศัยทิฏฐิเข้าไปเรียนนะถือเอาแต่สิ่งที่เราชอบใจนั่นเองนะแต่คนเข้าถึงมันไม่เหมือนกันนะในสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มีพระสองรูปที่เป็นเหมือนเป็นพี่น้องกัน คนหนึ่งเนี่ยเก่งปริยัติอีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ป่ามาตลอดนะทีนี้พอเขามีโอกาสได้มาเจอกัน คนที่เขาเก่งปริยัติเนี่ยเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าพี่ชายของตนเนี่ยปฏิบัติธรรมเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วก็เลยจะไปถามปัญหาธรรมนะพระพุทธเจ้าก็รู้ว่าคนนี้จะทำกรรมหนักแล้วเนี่ยว่างั้นนะท่านก็เลยเสด็จไปด้วยนะก็เลยไปดูเขาแบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถามปัญหาธรรมะพอถามปัญหาธรรมะบทนั้นบทนี้คนที่อยู่ป่านี้ก็ตอบไม่ได้สักคำถามนะเพราะเขาไม่ได้เรียนมาไม่รู้จะตอบยังไงนะแต่ถามว่าเขาสงสัยในธรรมไหมเขาไม่สงสัยในธรรมอีกนะท่านเห็นว่าคนที่เรียนมาเนี่ยจะไปประมาทนะจะไปประมาทองค์ที่ไม่ได้เรียนมาท่านก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างนะท่านกับยกย่องคนที่ตอบธรรมะไม่ได้นะเห็นไหมพระเจ้าท่านกับยกย่ององค์ที่นี่เธอเปรียบเสมือนเจ้าของโคท่านว่าอย่างนี้ไอ้นี่เปรียบเสมือนคนเลี้ยงโคเลี้ยงอย่างเดียวแต่ไม่ได้กินน้ำโคอันนี้กินน้ำโคเปรียบเสมือนเจ้าของโคบางทีคนตอบธรรมะไม่ได้เนี่ยเราก็ประมาทท่านไม่ได้เหมือนกันนะเราไม่ได้ไปหมายเอาในคติที่เราเข้าใจอย่างเดียวธรรมะนี่เหนือจินตนาการของเรา เราจะไปคาดคะเนเอาในตรรกะที่เราเข้าใจไม่ได้นะเราจะไปคาดคะเนตามความเห็นตามตรรกะของเราเนี่ยไม่ได้หรอกนะโลกโลกใบนี้ไม่ได้หมุนไปตามความเห็นของเราเหนกอไหมโลกใบนี้มันหมุนไปตามความจริงนะความจริงเป็นยังไงมันก็หมุนไปตามเรื่องราวหมายความว่าใครสั่งสมอะไรเขาก็หมุนไปตามสมบัติของเขาเนี่ยคือความจริงนะเราควรจะหันกลับมาเป็นห่วงตัวเองอย่าไปประมาทคนอื่นเลยนะมันเป็นความไม่ฉลาด นะอย่าไปมัวเป็นห่วงคนอื่นรู้จักหันกลับมาห่วงตัวเองบ้างนั่นคือความไม่ฉลาดนั่นเองนะมีคำถามมาบ้างไหมยามเช้านี้ มีแก้วไหมขอแก้วสักใบหน่อยเอาแก้วอันนี้ก็ได้นะแก้วอะไรเมื่อวานนี้แก้วพลาสติกก็ได้มีไหมมีคำถามมาบ้างไหม นี่ถามแค่ว่าบวชที่วัดถ้ำนม บวชที่วัดถ้ำแจ้งมีค่าใช้จ่ายไหมครับพระอาจารย์ ไม่มีนะที่ทำแจ้งเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายทางวัดดูแลให้ขอให้ แต่มันมีกติกาอยู่นะไม่ใช่ว่าบวชมีกติกาอยู่ ถ้าเรามีจุดหมายร่วมกันอย่างเงี้ยนะบวชอย่างน้อย1 พรรษานะการบวชมันมีค่าใช้จ่ายมันเหมือนการลงทุนนะมีทางวัดก็อันนี้ให้นะมีกุฏิอะไรให้มีผ้าไตรมีบาตรมีทุกอย่างให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการบวชเนี่ยไม่ต้องกังวลขอให้เราสนใจศึกษาในการเรียนรู้จริงๆถ้ามีเป้าหมายเดียวกันนะบวชมาเพื่อที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะศึกษานะ
ให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยทางวัดเนี่ยยินดีนะยินดีรับเลี้ยงเลี้ยงดูนะทุกอย่างไม่มีอะไรต้องกังวลเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเดี๋ยวต้องไปอยู่ดูก่อนนะไปดูนิสัยกันก่อนว่าเรารับกันได้ไหมเห็นไหมเราไปอยู่ดูว่าเราอยู่กันแบบนี้กันดารแบบนี้นะอยู่ห่างไกลกันแบบนี้อยู่ป่าแบบนี้นะอยู่ตามเงื้อมผาบางคนนี่ไปถึงนี่ ขอกลับเลยนะไปไปตอนไปถึงตอนเย็นโอ้ตอนนั้นนะมันยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยนะตอนเช้ามาผมติดธุระครับ ขับเลยทิ้งของไว้ด้วย ไม่รู้รีบไปไหนนะมันคือมันเป็นการลงทุนการบวชเนี่ยก็เป็นการลงทุนนะคือมันมีค่าใช้จ่ายอุปชฌาย์ท่านมีภาระนะท่านก็มีลูกศิษย์ท่านมีวัดที่ท่านจะต้องดูแลนะค่าน้ำค่าไฟที่ท่านจะต้องคอยดูแล เวลาที่ เวลาที่เราไปบวชเนี่ยผ้าไตรเนี่ยชุดหนึ่งก็เป็นพันเหมือนกันนะ4-5 พันอยู่เหมือนกันนะขาบาทอะไรพวกเนี้ยของใช้พวกเนี้ยรวมๆกันมันก็เป็นมูลค่าอยู่ที่ศรัทธาญาติธรรมเนี่ยเขาส่งเสริมให้คนสนใจปฏิบัติออกบวชเนี่ยมีนะเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับกติกาก่อนว่าเราบวชทำไมนะเรามีเป้าหมายชัดไหมบวชมาเพื่ออะไรมาทำไมนะอะไรนะบวชก่อนอะไรนะบวชก่อนที่แปะอยู่ที่ศาลานะอะไรนะเคยคิดถามขึ้นในใจบ้างไหมว่าเหตุใดจึงบากหน้ามาถึงนี่มาหยามหยันทำร้ายหรือทำดี มาอย่างมีอุดมการณ์หรือซานมา หรือหวังว่ามาเพียงร้องทุกข์หรือช่วยลิสร้างสรรค์แก้ปัญหานะหรือว่ามาเพราะไม่มีที่จะไปนะแต่ละวันที่มาอยู่รู้หรือเปล่านะว่าทำตัวเป็นเจ้าปัญหาไหม คอยตีความว่าถูกต้องคือถูกใจ หรือชอบใช้อารมณ์หมกมุ่นตนนะน้ำทุกหยดข้าวทุกก้อนป้อนเข้าปาก มีเพราะจากเครื่องแบบที่ใส่สวมนะยังจะทำพฤติกรรมที่เลรวน และไม่ร่วมมือใครในกรรมดีนะแล้วก็มีอีกบทหนึ่งจำไม่ได้ นะช่วยเตือนสตินะตอนนั้นเราอยู่คนเดียวนะไปเจอบทความนี้เป็นกรอ่านแล้วมันรู้สึกตัวดีนะมาทำอะไร ต้องคิดใหม่ละเรามาทำอะไรวะเนี่ยนะมาทำชั่วหรือมาทำดี ถ้าจะมาทำชั่วไม่ต้องมาไกลขนาดนี้ก็ได้ ลงทุนเยอะนะลงทุนมาทำชั่วเนี่ยมันโง่เกินไปแล้ว ถ้าจะมาทำชั่วเนี่ย การที่โยมได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ก็แสดงว่ามีบุญร่วมกันมาก่อนใช่หรือเปล่าคะใช่แล้วนะต้องมีนิสัยวาสนาร่วมกันถึงจะฟังกันรู้เรื่องนะเป็นอย่างนั้นคนที่เรียนธรรมะมา
ยังไม่ถึงธรรมสอนธรรมอธิบายธรรมในเรื่องที่ตนยังไม่ถึงจะมีกรรมขวางกั้นนิพพานไหมครับพระอาจารย์มันก็เป็นบันไดในการเรียนรู้แบบหนึ่งนะบางครั้งการที่เขาพยายามสอนคนอื่นนะเขากำลังพยายามสอนตัวเองด้วย มันก็เป็นกุญแจในการเรียนรู้ด้วยนะ แต่มันก็มีวิบากร่วมกันมา มันถึงทำให้คนอื่น มีโอกาสเข้าใจผิดได้ เรียกว่ามีกรรมร่วมกันมา แต่คนที่เห็นไหมบางคนเนี่ยก็ได้อาศัยคนเหล่านั้นสอนไปก่อนครูก็มีครูอนุบาลด้วยนะครูอนุบาลก็มีครูประถมก็มีครูมัธยมครูปริญญาด็อกเตอร์ก็มีนะสำหรับคนที่ยังเรียนขั้นอนุบาลก็อาศัยไปก่อนอย่างเงี้ยอาศัยครูที่มีความรู้ประมาณนี้ไปก่อนค่อยๆไต่ระดับไปนะสำหรับคนที่ศึกษาแล้วมันจะกระจ่างไปเรื่อยๆนะเราจะขี้คายความลังเลสงสัยไปเรื่อยตามขั้นของมันแม้แต่ครูเองถ้าครูคนนั้นสนใจทำการบ้านที่จะไปสอนเขาเนี่ยเขาก็ได้ทวนก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอเขาได้ทบทวนเขาได้เรียนรู้ แต่มันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่จะสำคัญมากคือเรื่องความเห็นนี่แหละถ้าเมื่อไรก็ตามที่คนสอนเนี่ยเอาความเห็นตัวเองเข้าไปสอนเนี่ยนี่แหละโอกาสที่มันจะเป็นภัยต่อตัวเองและผู้อื่นสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดตามตัวเองไปได้นะถ้าเอาความเห็นตัวเองเข้าไปใส่นะแสดงว่าครูคนนั้นเนี่ยต้องอ่านตามตำราอย่างเดียวใช่ไหมครับอาจารย์ครับก็แล้วแต่คนต้องรู้ก่อนว่าใครก่อน นึกออกไหมแล้วแต่ละคนก็มีนิสัยที่ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้ยนะอย่างสมมุตินะครับผม อือฮึจะสอนธรรมะอือฮึผมก็จะอ่านหนังสือใช่ไหมครับเอออ่านหนังสือก็จะพูดตามหนังสือใช่ใช่อย่างนี้โอเคใช่ไหมครับใช่ใช่แต่ว่าถ้าผมไปตีความว่า อันนี้อย่างที่ผมไม่รู้แต่ว่าผมไปเดาว่าอันนี้ต้องต้องเป็นเป็นอย่างอย่างนี้หรือเปล่านี้ต้องอย่างนี้หรือเปล่าใช่ใช่ นี่คือผิดนะครับใช่เหมือนกับเราศึกษาไปบอกว่า เชื่อได้ส่วนเดียวอีกส่วนหนึ่งเชื่อไม่ได้อันนี้นะเป็นคำแต่งเพิ่มนั่นคือเราเอาทิฏฐิเข้าไปสรุปแล้วจริงๆแล้วมาอย่างนี้เราก็ต้องเอาอย่างนี้เนอะไหมความจริงคือการยอมรับ คือท่านมาอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเลือกตามใจเราว่าถ้ามันมีส่วนที่เราเข้าไม่ถึง เราก็ว่าไม่เอาอันนั้นคือเอาทิฏฐิเข้าไปสรุปแล้วไม่ได้นะเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเรียนอย่างเงี้ยนะคือศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วต้องมีครูที่คอยประกบแล้วก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคือต้องเรียนต้องมีที่เรียนนะทีนี้คนสอนเนี่ยอิสระในการเรียนรู้เนี่ยพอเราเรียนรู้ไปอย่าลืมว่าธรรมะเป็นของอัศจรรย์พอคนปุถุชนเข้าไปเรียนรู้แล้วเกิดความยึดถือเอาเกิดความเมานะยึดถือเอาหลงเข้าไปสำคัญผิดเอาก็มีเยอะนะก็ไปตีความเอาทีนี้ตีความเอาในความชอบตัวเองมันก็เลยมีมุมนั้นมุมนี้มุมนี้มุมนี้ออกมาหลากหลายมุมมากนะแต่ไม่ได้หมายความว่าผิดทั้งหมดเนอะไหมมีส่วนถูกอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดจดนะเพราะความจริงมันคือทุกอย่างเนี่ยมันจริงอยู่แล้วแต่เราไปถือเอาที่เราชอบใจเราก็เลยจะพลาดประโยชน์จากการเรียนรู้ในมุมที่เราไม่เข้าใจไอ้มุมที่เราไม่เข้าใจก็เป็นธรรมนะไม่ใช่ว่าศึกษาแล้วจะเข้าใจไปหมดทุกอย่างไอ้ที่เราไม่เข้าใจมันก็มีทำไมถึงมีมันทำให้เราวางลง เออถ้าเราจะเข้าใจไปหมดทุกเรื่องเนี่ยเราจะเป็นบ้าได้นะ มันเป็นธรรมะนะไม่ใช่ว่าเราจะเอาให้มันถูกใจเราทั้งหมดความยึดถือเอาให้มันถูกใจเรา แสดงว่าเรากำลังมองว่า มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไปยึดถือเอา แต่ถ้าเราเห็นความ แต่เมื่อเราเห็นความจริงเราจะยอมรับได้ว่า วางลงซะ อะไรไม่เข้าใจ อย่าไปยุ่งกับมัน
อันนี้ไม่เข้าใจเลยนั่นแหละท่านสอนให้วาง ไม่งั้นปวดหัวนะ มันมีอยู่ตอนหนึ่งครับอาจารย์ครับที่เข้าไปฟังของโหนกระแสเมื่อวานนะครับ อือหือ เขาพูดในส่วนในเรื่องของการสร้างศาลาครับ อือหือ สมควรสร้างไหมอีกพระก็บอกว่าสมควรเพื่อจะเอามาสอนธรรมเอามา อือหือ ให้คนปฏิบัติธรรมเขาบอกว่าคนไม่เข้าวัดแล้ว อือหือ แล้วจะสร้างไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ถูก100%ไงเนอะไหมที่ควรสร้างมันก็มี ที่ไม่ควรสร้างมันก็มี บางที่เนี่ย โอ้ยเยอะจนไม่มีคนดูแลเนกอะไหมสร้างศาลาใหญ่โตเนี่ย มีพระอยู่2 รูปอย่างเงี้ยนะหรือรูปหนึ่งอย่างเงี้ยนะแล้วก็หลวงตาแก่ๆไม่มีใครมาช่วยดูแลมุม นี่ก็เป็นความจริง นี่ก็เป็นความจริงเรื่องหนึ่งนะแต่บางที่เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์นะอย่างเงี้ยนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นเป็นประโยชน์หรือเปล่านึกออกไหมการการการสร้างประโยชน์เนี่ยคือเราต้องเห็นประโยชน์ด้วย ไม่ใช่สร้างมั่วนะไม่ได้มาสร้างศาลาสร้างกันมั่วส่วนหมดเลยสร้างไม่ใช่อย่างนั้น คือต้องประกอบด้วยการเวลาสถานที่บุคคลความเหมาะสมและเราเห็นประโยชน์หรือเปล่า การทำบุญเนี่ยเอาเชื่อไหมถึงแม้ว่าเราจะเห็นอย่างนั้นก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่า เขาสร้างก็ตามเนกอะไหมคนที่เขาสร้าง เขาก็ต้องเห็นประโยชน์ของเขานะในการสร้างนะถ้าเราไม่เห็นว่าจะเป็นถ้าเราไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์ เราก็แค่ไม่ให้ความร่วมมือ ก็คือเราก็นิ่งเสียเนกอะไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าจะเป็นประโยชน์เราก็ต่อไปศาลาหลังนี้เนาะเขาจะได้มีคนมา ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์อะใช่ไหมซึ่งมีศาลาที่สร้างเสร็จก็มีศาลาที่สร้างไม่เสร็จก็มีนะเป็นเสาประหลักหักพังก็มีเยอะศาลาล้างก็มีนะแต่บางที่เนี่ยศาลาเล็กอยู่คนไม่อยู่ คนอยู่ไม่พอว่าทำไมศาลาแค่นี้ทำไมคนเยอะทำไมเป็นอย่างนั้นนะต้องขยายเพิ่มนะเนี่ยเห็นไหมคือเราจะไปสรุป เอาเลยตามความเชื่อตัวเองก็ไม่ได้ เราต้องดูสถานการณ์ด้วยนะการเวลาสถานที่บุคคลในขณะนี้มันเป็นยังไงถึงบอกว่าเวลาทำบุญเนี่ยเราก็ต้องเห็นประโยชน์ด้วย ถ้าเราเห็นว่าเป็นประโยชน์นั่นแหละทำบุญนะคนก็เห็นไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็เห็นว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหนี้ติดลบเห็นไหมไปทำบุญกับโรงพยาบาลดีกว่านะได้บุญเห็นไหมบางคนก็อะไรนะ ไปซื้อรถอะไรนะรถรถกู้ชีพเป็นบุญเป็นไหมก็เป็น ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นนะเป็นในเหตุในเหตุนั้นที่เขาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเป็นบุญนะอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราเองที่มองอย่างเงี้ยเราก็มองว่าที่เป็นบุญที่ว่าเรามองว่าเป็นประโยชน์สำหรับเราเนี่ยเราก็มองว่าการสร้างคนมันเป็นประโยชน์นะอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าเอ่อถ้าคนโดนอุบัติเหตุมาเมาเหล้ารถล้มอ่าเอารถไปรับมารักษาหายเสร็จแล้วเอากลับไปกินเหล้าต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคือมันไม่ถึงจุดเริ่มต้นของกรรมอ่ะจุดเริ่มต้นของกรรมเนี่ยคือความเห็นผิด เราทำยังไงเราจะแก้ความเห็นผิดได้เห็นไหมสมมติว่าเราเอาเงินให้เขานะเขาก็เอาเงินไป อาจจะไปทำเรื่องที่ทำร้ายตัวเองได้ ถ้าเขายังไม่มีสติปัญญามากพอแสดงว่ากุญแจลึกๆลงไปแล้วคือใจคนนะคือความเห็นหรือความเห็นชอบของตนนะความเห็นที่มันถูกต้องคือแก้ไขความเห็นผิดได้
แล้วก็เห็นทางได้เห็นทางในการพัฒนาศักยภาพของตนเองได้ เราก็เห็นว่าอ๋อการสร้างศาลาเพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีที่อบรมธรรมะนี่สำคัญนะสร้างมีที่ก่อนมีที่ปุ๊บแล้วทีนี้การสอนเนี่ยค่อยแนะนำให้ครูสอนแบบนี้ก็ได้ถ้าว่าเขายังไม่มีความรู้ในเรื่องการพัฒนาจิตใจ มันค่อยๆประกอบกันไปได้ อันนี้คือมุมที่เรามองอย่างเงี้ยคือถ้าเราสร้างจากความเข้าใจให้มันถูกต้องตามความเป็นจริงเนี่ยคนนั้นก็จะมีศักยภาพดีขึ้นได้เห็นไหมแล้วแต่ว่าเราเห็นอะไรนะเราถืออะไร แต่ไม่ได้หมายความว่าทำอย่างนั้นไม่ดีนะ ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมดีทั้งหมด แต่เราเห็นประโยชน์จากจุดไหน อย่างนี้นะเราเห็นประโยชน์จากจุดไหนแล้วก็สนับสนุนจุดนั้นอย่างเงี้ยการศึกษาศีลธรรม ความกตัญญูกตเวทีความรับผิดชอบแล้วแต่เราเห็นอะไรเป็นเป้าหมายจุดหมายในการทำของเราโอ้ยพอจะมาพูดแล้วก็ไอตลอดเลยแล้วไม่พูดก็ไม่ไอนะแล้วก็มีตอนหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าทำไมเราไม่เน้นสร้างคล้ายๆว่าทายาทในธรรมอะครับ ก็ยังไงสร้างให้คนบรรลุธรรมแล้วก็พอครูบาอาจารย์องค์นี้ละไปแล้วองค์นี้ก็ขึ้นมาแทนอย่างเงี้ยครับอือฮึเน้นถ้าเขาเน้นสนใจมันก็ดีนะนึกออกไหมส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สนใจก็คือตัวของผู้สอนเองนี่แหละนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราบวชมาแล้วเป็นบ้าอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกไม่อยากเป็นบ้าแบบเนี้ยนึกออกไหมถ้าเราเป็นปกติได้เนี่ยอะไรที่มันเป็นความดีมันก็จะต่อไปเอง อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อโลกก็จะต่อไปเอง คือมันมีอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามีหรือไม่มีทายาทถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อเขานะมันมีอยู่แล้วนะอย่าว่าแต่สร้างพระเลย เราจะบอกให้ลูกเราเป็นคนดีซะก่อนนะเอาแค่ลูกเรารักษาชื่อเสียงโมสกุลของตัวเองได้เนี่ยเราสามารถควบคุมได้ไหมล่ะเนี่ยกุญแจนะถ้าเขารักดีก็ไม่ว่ากันละนะเห็นไหมมันก็เลยบังคับไม่ได้ เพราะความแข็งแกร่งของใจคนไม่เหมือนกันนะท่านถึงบอกว่าเอากุลบุตรลูกหลานของท่านมาบวชศึกษานี่แหละคือการสืบทอดพระศาสนาเห็นไหมพระราชาก็ต้องเอาลูกไปบวชเนนนะสืบทอดพระศาสนาคือมีคนสนใจศึกษาเล่าเรียนทุกวันนี้ถามว่าคนจะสนใจมาบวชเรียนศึกษาเล่าเรียนเขาเข้าใจว่าการบวชนี่เป็นความจนต่อของชีวิตด้วยซ้ำเพราะพฤติกรรมที่มันผิดแปลกไปผิดแปลกไปเป็นยังไงถ้าลูกเราเป็นคนปกติอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกเรามีปัญหาพ่อกับแม่สอนไม่ได้เพิ่งออกจากคุกมาไปบวชดีไหมจุดมุ่งหมายเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นเขาเข้าใจว่าการบวชเป็นการบวชแก้บนไปอย่างนั้นน่ะเห็นไหมความเข้าใจมันผิดเพี้ยนไปแต่แล้วแต่นิสัยวาสนาของคนนะเรื่องนี้บางคนที่เขาได้มีโอกาสเจอครูบาอาจารย์เขาก็มีความรักมีความหวงแหนนะในเพศพรหมจรรย์โอ้ยยินดีก็อยากจะรักษาคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ต่อเห็นไหมแล้วเราก็บังคับคนอื่นไม่ได้ด้วยนะทำไมคนนั้นไม่เอาตัวเองถึงบอกไงท่านถึงบอกว่าทำทั้งหลายเนี่ยมันจะมาจบที่ตัวเองนะน้อมกลับเข้ามาสอนตัวเอง ถ้าเราเห็นว่าอะไรดีเราก็บวชสิเห็นไหมถ้าเราเห็นว่าเอ้าศาสนาดีดีจริงเลยเราเองนั่นแหละต้องบวชเองไม่ใช่ว่าจะไปยัดเยียดให้คนอื่นบวชแทนตัวเองในเมื่อคนอื่นเขายังไม่รู้เหมือนตัวเองนะมันถึงจะถูกต้อง
กับพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมดูลม โยมจะร้อนข้างในร่างกายมาก บางครั้งก็เย็นบริเวณรอบเอวโยม อยากรู้ว่า เพราะอะไรเจ้าคะ เวลาที่ใจเรามันมาจดจ่ออยู่ภายในกายเราเนี่ย สภาวะทางร่างกายที่มันเกิดขึ้นก็จะรู้เด่นชัดขึ้นมา บางทีเราจะเห็นทุกข์ในกาย บางทีมันจะร้อน บางทีมันจะหนาว บางทีเราจะเห็นความแปรปรวนของร่างกายนะก็เรียนรู้นั่นเอง เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเอง ความรู้จดจ่อกับอะไร สิ่งนั้นก็จะรู้เด่นชัดขึ้นมา การที่เราจะปฏิบัติเราจำเป็นต้องเรียนตำราไหมครับพระอาจารย์ ถ้าเราเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความรู้พื้นฐานทางตำราเนี่ยก็จำเป็น แต่ถ้าเราเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความรู้จากการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงท่านก็จะแนะนำในตามแบบของท่าน แล้วแต่เราว่าเราไปเจอครูบาอาจารย์แบบไหนใช่ไหมถ้ามีครูบาอาจารย์จะดี โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่ท่านมีคุณธรรมแล้วนะจะดีมาก แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีความเห็นผิดอยู่ก็มีโอกาสเข้าใจผิดด้วย เพราะฉะนั้นการเลือกครูบาอาจารย์ก็ต้องศึกษาให้ดีเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอใครเป็นกัลยาณมิตรนั่นเอง อยากถามพระอาจารย์ว่า ถ้าเราจะถือศีล 8จำเป็นต้องไปรับต่อหน้าพระสงฆ์ไหมครับ สำหรับคนที่ยังไม่แข็งแรง ยังไม่มั่นใจในตัวเองก็จำเป็น แต่สำหรับคนที่มีกำลังในการคุ้มครองตนเองแล้ว ก็ไม่จำเป็น เพราะศีลคือการคุ้มครองตนเองนะคือการที่เราไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะแต่ถ้าเรายังไม่แข็งแรงอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าพอยังไม่มั่นใจอย่างเงี้ยนะก็ให้ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำวิธีการปฏิบัติ พระอาจารย์คะการดูลมคำว่าใช้สติแนบกับลม อยากฟังคำอธิบายค่ะ สาธุค่ะ ก็สังเกตนะสตินี่คือการระลึกได้ ถ้าเราระลึกอยู่ที่ลมได้เนี่ยคือสติแนบกับลมระลึกลมหายใจเข้าตามดูลมเข้ายาวตามดูลมออกยาวเนี่ยระลึกสติคือความระลึกขึ้นมาได้ระลึกได้เนี่ยนะระลึกถึงลมหายใจได้ไหมลองหายใจดูสินี่คือสติแนบลม สอบถามครับพระอาจารย์ นั่งสมาธิฟังธรรมของหลวงตาสินทรัพย์ แล้วเวลาหลับฝันว่าท่านมาสอนธรรม สภาวะนี้เกิดจากการปรุงแต่งหรือเป็นนิมิตครับพระอาจารย์ เป็นนิมิตนะนิมิตก็เป็นการปรุงแต่งเหมือนกัน เป็นทั้งสองอย่างเลย นะขอบคุณพระอาจารย์ที่เมตตาในธรรม ตอบคำถาม ได้รับเหมือนได้รับโอสถหรือยาที่ตรงกับโลกของแต่ละคน เมตตาในธรรมค้ำจุนโลก อย่างที่ท่านได้กล่าวไม่ผิดเลยครับ สาธุเนาะกับคนที่ได้รับประโยชน์เนาะ ขออนุญาตสอบถามพระอาจารย์ครับ ปฏิบัติใหม่ๆ อารมณ์กามบวกความคิด รุนแรงมาก บางครั้งก็เฉย บางครั้งก็แพ้มัน แต่รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกตัวขึ้นมาก แนะนำกับผมหน่อยครับ เราต้องโดนทดสอบ
จากอารมณ์ตัวเองนี่แหละนะมันจะแย่งกันหรือแย่งกัน มันจะตรวจสอบตัวเองเราปกครองมานานด้วยอำนาจของกามอยู่ดีจะมาออกจากกันได้ยังไงนะจนกว่าเราจะมีที่พึ่งอันบวรนะถึงจะเคลียร์ได้ออกหมดจด แต่ถ้าเรายังไม่ถึงที่พึ่งอันบวรมันก็แย่งกันอยู่อย่างนั้นยื้อแย่งกันอยู่อย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นนะแล้วแต่ว่าเราเนี่ยหนักแน่นไปทางไหนนะเราตั้งมั่นอยู่ในธรรมได้ไหมเนี่ยนะนะครับ มีญาติธรรมแนะนำยาแก้ไอมาครับ อือหือ เขาบอกว่าใบหูเสือครับ แก้ไอประมาณ ใบหูเสือมัน ในเมืองไม่ค่อยมีนะใบหูเสือกินกับลาบอร่อย ครับ แล้วก็กันยุงด้วยครับว่างั้นครับ เออ เดี๋ยวต้องลองหาไปปลูกดูครับ อือหือมันก็มาไอตอนที่พูดนี่แหละนะปกติก็ไม่ค่อยไอเท่าไหร่นะมีนิดหน่อย พอพูดแล้วมันสั่นสะเทือนมันยังไงไม่รู้อะเนาะ กราบเรียนถามพระอาจารย์จะอยู่วัดสระบุรีถึงวันไหนคะ วันนี้ตอนเช้าพอแล้วเสร็จพิธีการให้พรเสร็จก็ประมาณ10 โมงเนี่ย10 โมง11 โมงนี่ก็เดินทางกลับมาที่หนองจอกที่สวนฉัตรถ้าคนจะมาหาก็มาหาที่ สวนฉัตรก็ได้ แต่เป็นช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายไป ช่วงบ่ายเป็นต้นไป ถ้าคนจะมาหานะมาหาที่สวนฉัตรช่วงบ่ายก็ได้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดินทางไปที่จังหวัดอุดรนะไปเขาเรียกว่าไปไปถ้ำนมผา แต่ว่าไปพักที่ป่ามะม่วงก่อนนะประมาณ2 คืนมั้งที่ป่ามะม่วง อยากแค่ไอมะขามป้อมก็ดีเจ้าค่ะ พระอาจารย์ มะขามป้อมก็มีอยู่นะ มียาเยอะอยู่ มีแต่คนเป็นห่วงแหละยาเต็มไปหมดแหละ แต่ว่ากินได้ทีละชนิด เป็นคำถามสุดท้ายครับพระอาจารย์ครับ อือหือ พระอาจารย์กรณีที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไกลจากวัดหรือครูบาอาจารย์ จะสมาทานศีล8เองได้ไหมครับพได้ระอาจารย์ ได้ ถ้าเจตนาเรามีความตั้งใจจะปฏิบัตินะ แล้วก็รักษาเองเลย ได้เลยนะไม่มีปัญหา เรื่องพระมหาโพธิสัตว์ที่ว่ายน้ำอยู่กลางทะเลจำได้ไหมท่านเห็นดวงจันทร์ขึ้นมา วันนี้เป็นวันพระวันอุโบสถ ท่านก็บ้วนปาก แล้วก็อาราธนาศีลรักษาศีล8กลางทะเลนะไม่มีใครนะ แล้วก็รักษาศีล8ที่กลางทะเลว่ายน้ำนะตัวเองเจตนาในการประพฤตินะเจตนาในการละเว้นนะนะเจตนาในการละเว้นนะถ้าเรามีนะนั่นแหละ มันจะมีแบบอัตโนมัติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้า เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้า เจตนาละเว้น กับตั้งใจไว้ดีแล้วนะแล้วแต่ว่าเราคุ้นชินในการรักษาขนาดไหนแต่คนที่รักษามานานแล้ว คุ้นชินแล้วเนี่ยจะเป็นอัตโนมัตินะมีนิสัยของความเป็นพระโดยอัตโนมัติ
เบียดเบียนคนไม่ได้เอาเปรียบคนไม่ได้อย่างเงี้ยนะ เป็นนิสัยที่สร้างไว้นั่นเองนะสร้างเหตุหรือสร้างนิสัยตน ในทานในศีลในจิตตภาวนาเนาะวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันคันคอนะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ